การเดินทางโดยเรือค่ะไปแล้วค่ะชาวเรือบ้านราดนะคะ2 คนคู่บัดดี้กันคืนนี้กับเรือโบราณลำนี้ละค่ะแล้วค่ะผู้ชำนาญการกำลังพายกันอยู่ค่ะดูนะคะว่าเขาจะใช้เวลาสักเท่าไหร่ที่จะออกไปได้ Can you Oh, very easy. Okay. Okay very easy ไปแล้วค่ะเขารู้สึกว่ามันจะ very easy ไปแล้วหักซ้ายนิดนึงหักซ้ายนิดนึงค่ะแบตหมดแล้วบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายไปแล้วนะคะก็วิถีชาวเรือของบวรราชธานีอโศกนะคะตำบลบุ่งไหมอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแม้ท่านใดมีความสนใจจะใช้ชีวิตแบบชาวเรือนะคะก็เชิญแวะเยือนเข้ามาได้ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ